วันนี้ทำไข่พะโล้ค่ะน้องน้ำแข็งอยากกินไข่พะโล้นะคะที่แม่ซื้อผงสำเร็จมานะทุกคนนี่เลยเราก็จะตุ๋นไปแป๊บนึงนะคะนี่อันนี้ใช้เป็นอกไก่นะคะเพราะว่าหมูเราหมดนั่นเองจ้าใช้เป็นอกไก่ก็อร่อยเหมือนกันแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็นำมาใส่แล้วก็เทผงสำเร็จลงไปเลยกลิ่นก็หอมมากๆเลยค่ะแบบนี้ง่ายๆในวันที่ฝนตกนะคะฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะวันนี้ท้องฟ้าสงบแล้วจ้ะ